เฮ้ยเอาเรื่องเลยนะอร่อยว่ะอร่อยแบบมากจริงฟ้ากินอร่อยอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าฟ้ากินอร่อยเนี่ยก็จะเป็นรายการที่มาแชร์ของอร่อยให้กับเพื่อนๆทุกคนได้มาทานตามช่วงเนี้ยโควิดมันเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะหลายๆร้านก็คือแบบนั่งได้เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะกลับมาสานต่อความตั้งใจของพวกเราก็คือการที่อยากมาช่วยร้านค้าทุกร้านสถานการณ์โควิดสิ่งที่กระทบมากที่สุดก็คือวงการร้านอาหารเพราะว่านั่งไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ดีขึ้นแล้วเราจะกลับมาช่วยกันอีกครั้งนะคะร้านอร่อยๆก็ช่วยฟ้าเหมือนกันให้ฟ้าได้กินของอร่อยแล้วก็ได้มีคอนเทนต์แล้วฟ้าก็อยากช่วยเหลือร้านเหล่านั้นเหมือนกันเพื่อที่ผู้คนจะได้เห็นมากขึ้นแล้วเขาก็จะมีรายได้มากขึ้นนะคะเป็นไงนางฟ้าเวล่าใส่นี้ให้ด้วยนะแล้ววันนี้ฟ้าก็อยู่หน้าร้านช้อนแล้วค่ะเป็นร้านที่ฟ้าจะมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะคะห้ามพลาดเพราะว่าร้านนี้พ่อค้าแซ่บไม่ใช่ร้านนี้หมูเก่าอร่อยมากตามมาเลยค่ะมาที่ร้านแล้วนะคะบรรยากาศร้านก็แบบน่ารักมินิมอลมากๆใส่หมูห้ามพลาดมีทั้งหมูย่างหมูกรอบหมูชาชูแล้วก็ความพิเศษของหมูกรอบร้านนี้ก็คือว่าเขาใช้ส่วนที่เป็นหมูชาชูมาทำหมูกรอบนะคะแต่ว่าจริงๆฟ้าไม่ต้องใช้เมนูก็ได้เพราะว่าฟ้าอยากจะไปสั่งที่เคาน์เตอร์ค่ะ หมูกรอบร้านนี้เขาจะใช้เป็นแบบหมูเด็กๆอ้อพ่อค้าร้านนี้แซ่บมากกรุบเด็กๆนะคะวันนั้นไปตีแบดกันกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนแนะนำให้รู้จักน้องวิทย์ก็เป็นเจ้าของร้านช้อนพอดีซึ่งแบบบังเอิญมากวันนี้ก็เลยแวะมาร้านน้องนะคะเผื่อแบบมาตีสนิทตีเนียนอะไรเงี้ยเผื่อน้องจะให้กินหมูกรอบฟรี ของที่อร่อยที่สุดคือของฟรีหิวอะค่ะสวัสดีค่ะน้องวิทย์สวัสดีครับขอเปิดตัวพ่อค้าแซ่บมาสวัสดีครับวันนี้ให้น้องวิทย์จัดให้เลยจริงๆหลักๆเราจะมี3หมูนะครับหมูกรอบหมูชาชูแล้วก็หมูย่างแต่ผมจัดให้3หมูเลยมีโดบุริครับแล้วก็มีบะหมี่กะเพราที่เด็ดก็คือข้าวต้มแห้งร้านนี้ก็จะห้ามพลาดเหมือนกันครับแล้วบะหมี่กินกับแบบหมูอะไรอร่อยน้องวิทย์ว่าบะหมี่เนี่ยเป็นหมูชาชูกับหมูย่างไปผัดกะเพราก็ได้ครับมันจะเข้ากันมากเพราะว่าตัวซอสของกะเพราเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในตอนที่เราผัดอยู่แล้วครับอ๋อพี่ว่ากินกับน้องวิทย์น่าจะอร่อยนะคะน้องโอเคไม่รบกวนแล้วยังไงก็ให้น้องวิทย์จัดการให้เลย3หมูได้ครับแล้วก็มีข้าวกับบะหมี่ด้วยเอาให้ครบเลยโอเคค่ะพี่รอที่โต๊ะค่ะได้ครับก็ที่ร้านเรานะครับหมูกรอบของเราพิเศษตรงที่เราเป็นหมูกรอบชาชูครับส่วนที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็น3ชั้นที่ติดตรงราวนมครับแล้วก็มันน้อยมากดูสังเกตจากชิ้นของเขามันเขาจะไม่มีเลยครับซึ่งถ้าใครกังวลเรื่องกินหมูกรอบแล้วจะอ้วนหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยครับที่มันจะแบบมีมันแล้วทำไมตัดสินใจใช้ชาชูมาทำหมูกรอบจริงๆแล้วหมูกรอบของไทยครับทั่วไปเนี่ยตัวหนังเขาจะฟูกรอบอยู่แล้วแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยด้วยการที่เขาไปโดนความร้อนที่ทอดมาแล้วจนมันแห้งครับมันจะเหนียวแล้วก็แข็งซึ่งถ้าเป็นหมูกรอบชาชูเนี่ยเราจะม้วนเนื้อเข้าไปข้างในเพื่อให้มันโดนความร้อนน้อยที่สุดให้มันสุกแต่ข้างในครับให้ความจุยซี่เขายังอยู่ในเนื้อเขากินแล้วมันยังนุ่มแล้วก็กรอบด้วยครับน้องวิทย์จัดมาเป็นข้าวหมูกรอบดงบุรีขอชิมหน่อยนะคะ
เพราะอันนี้แบบไม่ได้อวยพ่อค้าหล่อหรือว่าพ่อค้าเป็นเพื่อนหรืออะไรนะหมูกรอบอร่อยจริงๆปกติอะเรากินหมูกรอบใช่ปะกินไปเรื่อยๆแล้วมันเลี่ยนอะแต่ของที่นี่นะคะที่เราเรียกกันว่าแครกเกอร์อะคือมันแบบกรอบกำลังดีมันไม่ได้แบบกรอบแบบแข็งๆอะอันนี้มันแบบกัดเข้าไปแล้วมันก็กินได้หมดเลยอะค่ะมันมีเนื้อเยอะกว่ามันซึ่งมันทำให้ไม่เลี่ยนฟ้าคิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นเหตุผลที่ร้านช้อนนะคะเลือกใช้ชาชูมาทำเป็นหมูกรอบนะคะเพราะว่าเนี้ยกินได้เรื่อยๆกินได้ตลอดเลยเดี๋ยวจะกินให้ดูเขาใช้ข้าวหอมมะลิด้วยดูค่ะนี่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากค่ะก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกใส่ปากแล้วเขาก็ใส่ใจในอาหารมากค่ะมาที่ชามต่อไปกันค่ะน้องรีดบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของทางร้านช้อนเหมือนกันนะคะก็คือข้าวต้มแห้งท็อปด้วยหมูย่างนะคะอันนี้จะเป็นคิวของสันคอบ้างแล้วฟ้าไม่เคยกินเลยอ่ะข้าวต้มแห้งเอาจริงเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอร่อยว่ะอร่อยเฮ้ยคือแบบมันลงตัวมากเว้ยหมูย่างคือแบบอร่อยไม่แพ้หมูกรอบเมื่อกี้เลยอ่ะมีความชาคล้ายๆวอกเหที่ฟ้าเคยพูดอ่ะเบิร์นไม่ไหม้อ่ะพอกินเข้าไปแล้วมันแบบหอมๆแล้วก็คือหมูที่เขาใช้อ่ะนุ่มมากนะคะนี่เป็นการกินข้าวต้มแห้งครั้งแรกของฟ้าแล้วมันไม่ได้แห้งนะฟ้าชอบเพราะว่ามันมีเนี่ยข้างล่างค่ะเขาจะมีน้ำคลุกคลิกนิดนึงนะคะขออีกคำแล้วกันนะคะข้าวต้มแห้งเบิร์นชอบอันนี้เขามีอันนี้มาให้ด้วยข้าวต้มก็ต้องคู่กับบะเตงที่เคยกินมาคือแบบว่าหวานมากแม่หวานแบบกินแล้วนึกว่าต้องตัดขาทันทีแต่อันเนี้ยคือแบบว่ามันกำลังดีอ่ะมันกลมกล่อมมากแล้วก็เนื้อมันไม่เละเกินไปมันมีความแบบเด้งสู้ฟันนะคะมันมีความแบบว่าดึงเมื่อกี้ทานข้าวไปแล้ว2เมนูนะคะเรามาลองในส่วนของเส้นกันบ้างเป็นเมนูบะหมี่กระเพราหมูชาชูเห็นในป้ายหน้าร้านนะคะเขาได้รับรางวัลด้วยก็เลยอยากลองมากๆนะคะบะหมี่ไปค่ะนี่คือเผ็ดแต่ว่าอร่อยมากมันเป็นความเผ็ดที่แบบว่าเราอยากกินต่อเดี๋ยวลองกินพร้อมกับหมูชาชูนะคะเด็ดอ่ะคือเรื่องหมูไม่แปลกใจหมูชาชูของเขาอร่อยอยู่แล้วแต่ที่แปลกใจก็คือตัวบะหมี่เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยมันมีความแบบคิวๆความแบบว่าให้เราได้เคี้ยวหนึบหนับอะค่ะเส้นแบบไม่เละเกินไปค่ะแล้วก็กะเพราน้องเก่งมากมันไม่ได้เผ็ดแบบปูดปาดอะมันเผ็ดแบบหอมอะคือเผ็ดคืออันเนี้ยเด็ดจริงไม่น่าล่ะได้รางวัลด้วยแล้วรสชาติของกะเพราเข้าเส้นด้วยนะทุกอย่างเข้ากันมากเลยค่ะขนาดฟ้าไม่กินเผ็ดแต่ฟ้ายังทนกินมันอร่อยเมนูนี้ฟ้าชอบมากถ้ามาครั้งหน้าฟ้าคงต้องสั่งเผ็ดน้อยลงหน่อยแต่ถ้าใครที่แบบว่าสายแซ่บสายกินเผ็ดอยู่แล้วค่ะฟ้าว่าน่าจะชอบจานนี้มากๆเพอร์เฟกต์แบบลงตัวทุกอย่างเลยดีจริงที่ยังอยากกินอีกนะเนี่ยโอเคค่ะก็เดี๋ยวฟ้าขอตัวไปกินก่อนนะคะเจอกันโอเคอิ่มกันไปนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องของหมูทั้งวันในร้านช้อนก็จะมีหลายเมนูมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มแห้งโจ๊กบะหมี่หรือว่าข้าวด้งต่างๆนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกทานอะไรแต่ว่าที่เป็นออนท็อปก็ยังเป็นเรื่องของหมูจะมีหมูกรอบหมูย่างแล้วก็หมูชาชูนะคะใครชอบอะไรก็ลองมาเลือกกันดูค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลองนะคะกับร้านช้อนอยู่ตรงถนนทาวน์อินทาวน์เส้นศรีวราสังเกตง่ายๆก็คือตรงข้ามเคอรี่เลยนะคะเป็นหมูกรอบร้านหนึ่งที่ตั้งแต่กินมาก็ถือว่าอร่อยเลยสำหรับฟ้านะคะถ้ามาก็อย่าลืมบะหมี่กะเพราหมูกรอบนะคะอร่อยมากๆสำหรับร้านช้อนนะคะก็จะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ทิตย์ส่วนวันจันทร์จะปิดแล้วก็เปิดเวลา 11 โมงไปจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะเลือกเอากลางวันเย็นอะไรจะมากินก็แล้วแต่นะคะอย่าลืมมาชิมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมนะคะอย่างที่ฝากทุกคลิปก็คือกดไลค์กระทืบไลค์ให้ด้วยนะคะจะได้แชร์ออกไปเยอะแล้วก็มากินของอร่อยๆกันนะคะอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะรอบหน้าปักกินอร่อยจะเป็นอะไรคอยติดตามหรือใครมีร้านอร่อยๆแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะนี่ไปแล้วบ๊ายบาย